สวัสดีค่ะท่านผู้ชมได้ยินเสียงไหมคะเร็วค่ะทุกคนเคยเล่นแบบอะไรบ้างอย่าลืมกดใจให้คลิปนี้ด้วยนะเก็บเป่าเก็บเป่าอะโอเคค่ะเราจะมาเล่นแบบโรบอกแบบหวานนะคะก็แบบรู้สึกโรบอกจะผิดพลาดโอเคเข้าได้แล้วอันนี้เลยที่พี่แนะนำบอกเลยว่าหวานมากนี่เห็นนี่ตอนนี้หัวพี่ยังไม่ไหม้เก็บไปเลยอันนี้ก็จะมีความยากอยู่นะคะเพราะมันชื่อว่า King Heart Obby ค่ะแปลว่า Obby ที่ยากที่สุดนะคะพี่เป็นเทพเจ้าปากกว่าจะชนะก็ได้หรือเปล่านั่นแหละค่ะพี่ไม่ผ่านตรงนี้ทุกคนช่วยคอมเมนต์มาบอกพี่หน่อยสิว่ามันผ่านยังไงตอนนี้หัวเริ่มไหม้ๆแล้วนี่ไปเล่นแมปอื่นกันแมปนี้ย่อยแป๊บนึงนะพี่กำลังเข้าโหลดนานจังโอเคเข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยต่อเอาตัวอะไรออกมาวิ่งดีน้องจอดกวินก็เหงาควันยังแยกกับอีผู้หญิงนี่ดิหน้าโคตรเข้มเลยอะไรคิงออฟยูอ่ะกูแลกกับมันไม่แลกกูเมื่อกี้ทุกคนเห็นยังได้กูเห็นใช่ไหมนั่นคือตั้ง100 บาท100 บาท100เอาละสัก100,000กูละตึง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 ไหนสักกูไหนลงเสียงอะเย็นนี้ไม่หลอกกูละไปแมปงั้นเอาไว้แค่นี้ก่อนนะ EP 2จะยาวอยู่นะคะ